ที่ฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงนะคะต้นมันก็มีต้นที่มันหักเนาะเจนก็จะมาเก็บลูกทุเรียนนะคะไปผ่าดูเนื้อข้างในนะคะว่ามันประมาณไหนแล้วนะคะนี่ก่อนเรื่องสิวก่อน หลังจากที่เจนลงคลิปสิวไปอ่ะคนก็ทักมาถามว่าใช้อะไรรักษาใช้ครีมตัวไหนรักษาก็เจนก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะจุฬาเซรั่มนะคะตัวนี้ทาบำรุงเช้าเย็นนะคะตอนนั้นเจนเป็นสิวหนักๆนะคือเจนก็ใช้ตัวนี้ก็คือบำรุงหน้าขาวกระจ่างใสลดรอยดำจากสิวนะคะแล้วก็ทำให้สิวไม่ขึ้นนะคะตัวนี้นะจุฬาเซรั่ม